พี่ขอโทษถ้าในอดีตลำพาต้องเจ็บปวดพี่ก็ขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียวคุณอาครับฟ้าเขารักคุณอามากนะครับเขายอมเสียสละทุกอย่างแม้กระทั่งความสุขของตัวเองแต่ผมขอให้คุณอาเลิกโกรธแค้นและให้อภัยทุกคนเถอะนะครับพี่เป็นห่วงลำพาตลอดเวลาที่ลำพาหายไปพี่เป็นห่วงทุกคนที่จุธาเทพและเทวพรหมก็เช่นกันไม่ดีเหรอที่ลำพาหายไปซะถ้าตายไปเสียดายก็ยิ่งดีคำสัญญาของผู้ใหญ่มันทำร้ายพวกเรามามากพอแล้วนะลำพาปล่อยทุกอย่างเป็นเรื่องของอดีตเถอะนะระหว่างจุฑาเทพกับเทวพรหมขอให้ไม่มีคำสัญญาใดๆต่อกันอีกจากนี้ไปขอให้เป็นการกระทำที่มาจากความซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองไม่ต้องมีคำสัญญาที่มันเป็นเพียงแค่ลมปากมาผูกมัดต่อกันเธอรักลูกสาวฉันใช่ไหมครับคุณอาฉันไม่เคยเชื่อในความรักที่สมหวังเพราะฉันไม่เคยเจอและฉันก็ไม่เชื่อในลมปากของผู้ชายคนไหนทั้งนั้นแต่ลูกสาวฉันรักเธอเธอจะทำให้เขามีความสุขได้ใช่ไหมผมจะไม่สัญญากับคุณอาครับแต่ผมจะทำให้คุณอาเห็นและเชื่อมั่นในตัวผมครับห้องสวยเหมือนเดิมไหมลำพาพี่จัดเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะส่วนห้องฟ้าอยู่ข้างๆพี่ดีใจนะที่พวกเราได้กลับไปอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งคิดว่าจะไม่มีโอกาสนี้แล้วซะอีกชีวิตพวกเรามันไม่ได้สวยงามแบบพี่เก๋นี่ค่ะถ้าวันนั้นมาลตีเชื่อพี่เก๋สักนิดก็คงจะดีก็ตอนนั้นเราไม่รู้นี่ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกอย่างตอนพวกเราเป็นเด็กๆเราก็คิดว่าโลกจะเข้าข้างเราเสมอสุดท้ายก็เล่นเราสมองแล้วพี่มาลตียอมทำไมอ่ะโดนเขาทำขนาดนั้นน่ะยอมให้ลูกมาดองกับลูกของพี่ชายพัดได้ยังไงแล้วเธอล่ะทำไมถึงยอม